วัสดีครับคลิปนี้จะพูดถึงขั้นตอนการใช้โปรแกรม Modex 3D ใน Studio 2020 โดย Studio Interface เป็นการรวมระหว่าง2 Interface ก็คือ Designer และ Project เข้าด้วยกัน โดย Studio จะมีการเปลี่ยนแปลงให้ง่ายต่อการใช้งานมากขึ้น แล้วก็ช่วยลดเวลาในการทำงานอีกด้วย ดับเบิลคลิกที่ Studio ได้เลย เวอร์ชันล่าสุดตอนนี้คือเวอร์ชัน 2020เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเราต้องทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนโดยวิธีการคลิกที่ New และตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราหลังจากตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเคด้านซ้ายมือจะมี Tree Structure อยู่ซึ่งอันแรกจะเป็น Project Tree จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ Model Material Process Analysis และ Computationถัดมาจะเป็นในส่วนของ Model Tree, Defect Tree, Material Tree, Information และตัวสุดท้ายจะเป็นการซ่อน Project Tree ในกรณีที่ไม่ต้องการใช้งานหรือเปิดดูเมื่อเราต้องการใช้งานได้ในส่วนของแถบด้านบนจะเป็นแถบ Quick Access Bar ซึ่งแสดงเครื่องมือสำหรับการ Simulation ถัดมาแถบตรงกลางจะเป็นView Graphic Toolbar ไว้สำหรับปรับ View Control และกราฟิกต่างๆในชิ้นงานสังเกตแถบด้านขวาใช้สำหรับปรับมุมมองของชิ้นงานได้ส่วนในมุมล่างจะเป็น World Axis และแถบด้านล่างสุดจะเป็น Snap Option Toolbar ขั้นตอนแรกคลิกที่ Model โดยขั้นตอน Modeling ประกอบด้วย 3 ขั้นตอนหลักได้แก่ Import ชิ้นงานต่างๆและการสร้างระบบ Runner และสุดท้ายเป็นการสร้างระบบ Cooling ซึ่งเราจะเริ่มที่ขั้นตอนการ Import โดยคลิกที่ Import Geometry และเลือกไฟล์ชิ้นงานที่เราต้องการถ้าสังเกตที่ไฟล์ Type จะเห็นได้ว่า Modex 3D รองรับไฟล์นามสกุลต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น CATIA, NX, Rhino, Step, STL, IGS เป็นต้นจากนั้นกด Open เพื่อเปิดไฟล์ชิ้นงานหลังจาก Import ชิ้นงานเข้ามาแล้วคลิกที่ชิ้นงานนั้นและคลิกที่ Attribute เพื่อกำหนดประเภทของชิ้นงานโดยเราจะเลือกเป็น Part และกดติ๊กถูกหลังจากนั้นสังเกตที่แท็บ Model Tree จะแสดงข้อมูลของชิ้นงานขึ้นมาถัดไปเป็นขั้นตอนการสร้างระบบ Runner โดยการคลิกที่ Import Geometry อีกครั้งและเลือกไฟล์ Runner ที่เราวาดไว้แล้วเข้ามาใช้งานได้หลังจากนั้นก็เลือกที่ Runner และคลิกที่ Attribute เช่นเดิมโดยเลือกเป็น Co-Runner และกดติ๊กถูกจะมีข้อมูล Runner ที่ Model Tree และส่วนของ Runner นี้จะรวมเกรดเข้าไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นจะเป็นการกำหนด Melt Entrance โดยคลิกที่ Specific Face และเลือกบริเวณพื้นผิวที่เป็นทางเข้าของไหลแถบสีแดงจะปรากฏขึ้นเป็นการแสดงว่าบริเวณนั้นคือ Nozzle ของเครื่องฉีดจากนั้นกดติ๊กถูกและจะมีข้อมูล Melt Inlet ที่ Model Tree ขั้นตอนถัดไปจะเป็นการสร้างระบบ Cooling โดยคลิกที่ Import Geometry อีกครั้งและเลือกไฟล์ Cooling เข้ามาหลังจากการนำเข้า Cooling เสร็จแล้วให้ทำการซ่อน Part และ Runner ไปก่อนสังเกตได้ว่าถ้าลากเมาส์ไปทางขวาจะเป็นเส้นทึบซึ่งจะต้องลากคุมทั้งหมดที่เราต้องการเพื่อเลือกแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าลากเมาส์ไปทางด้านซ้ายจะเป็นเส้นประถ้าโดนอ็อบเจกต์เพียงบางส่วนก็จะสามารถเลือกได้ทั้งชิ้นงานหลังจากเลือกอ็อบเจกต์แล้วคลิก Attribute เพื่อกำหนดให้เป็น Cooling เราสามารถปรับค่า Diameter ของท่อ Cooling ได้เช่นกันหลังจากนั้นกดคลิกถูกได้เลยจากนั้นเปิด Co-Runner และ Part ที่เราซ่อนไว้ขึ้นมาหลังจากนั้นทำการสร้างแม่พิมพ์โดยคลิกที่ Mobase จะมีหน้าต่าง Mobase Wizard เพื่อการปรับค่าต่างๆของแม่พิมพ์เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกดติ๊กถูกได้เลยจากนั้นกำหนด Inlet Outlet ของ Cooling โดยคลิกที่ Inlet Outlet เราสามารถเซตจำนวน Coolant Inlet Outlet ที่มีได้
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกดติ๊กถูกขั้นตอนสุดท้ายของ Cooling System คือการเช็คระบบ Cooling ของเราโดยคลิกที่ Check Cooling System ซอฟต์แวร์จะทำการตรวจสอบหากมีปัญหาจะมีหน้าต่าง Error ขึ้นมาแจ้งแต่ถ้าขึ้นโอเคที่มุมล่างซ้ายแสดงว่าระบบ Cooling ของเราสามารถใช้ได้ต่อไปเป็นขั้นตอนการสร้างเม็ดกดไปที่แท็บเม็ดในส่วนของเม็ดเราสามารถเลือกรูปแบบเม็ดได้ว่าจะเป็น eDesign หรือ Solid หรือ BLM ใน Designer สำหรับ eDesign จะเป็นเม็ดแบบ Vessel หรือเป็นสี่เหลี่ยมลูกบักต่อๆกันแต่แบบ Solid จะมีเม็ดเป็นเลเยอร์ที่ผิวของชิ้นงานเหมาะสำหรับชิ้นงานที่มีผิวโค้งหลังจากที่เลือกเม็ดท้ายเรียบร้อยแล้วเราสามารถปรับค่าต่างๆสำหรับ Modify Node Shading และ Set Mesh Parameter ได้คลิกที่ Parameter เพื่อกำหนดจำนวน Mesh Layer ของบริเวณพื้นผิวชิ้นงานได้ซึ่ง Model 3D จะมีทั้งหมด 11 Layer และในกรณีนี้เลือกเป็น 5 Layer เมื่อทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยกดติ๊กถูกหลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วเราจะทำการสร้าง Mesh โดยคลิกที่ Generate ก็จะมี List ที่เราต้องการทำการ Generate Mesh จากนั้นกด Generate อีกครั้งสังเกตได้ว่ามีสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกข้างหน้าหมายความว่าสิ่งนั้นทำการสร้าง Mesh เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ซอฟต์แวร์ทำการสร้าง Mesh เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นว่า Mesh Generation Complete กด Final Check เพื่อทำการ Save Mesh File หลังจาก Final Check เรียบร้อยแล้วคลิกโอเคถึงขั้นตอนนี้ก็เท่ากับเสร็จในขั้นตอนการทำงานใน Designer แล้วสังเกตที่ Tree Structure จะมีแถบ Material Tree ขึ้นมาคลิก Drop Down แล้วเลือก Material Wizard จะมีหน้าต่าง Material Wizard ขึ้นมาและเลือกที่ Model 3D Bank ซึ่งจะมี Material ให้เลือกมากกว่า 7,000 ชนิดโดยเราจะเห็นเป็นชนิดของโพลิเมอร์ต่างๆให้เลือกเป็น ABS, PP และอื่นๆกดบวกตรงหน้าชนิดของโพลิเมอร์ที่เราต้องการจะมีชื่อบริษัทซัพพลายเออร์ขึ้นมาให้เลือกเมื่อเลือกบริษัทซัพพลายเออร์แล้วก็จะมีให้เลือกเกรดของโพลิเมอร์นั้นๆจากนั้นดับเบิลคลิกที่ Material ที่เราต้องการเพื่อให้ Material ใส่ไปในโปรเจกต์ของเราและจะมีหน้าต่างขึ้นมาถามว่าให้ไปใส่ใน User Bank หรือไม่ตรงนี้ไว้สำหรับกรณีที่เราใช้บ่อยๆก็สามารถแอดไว้ได้เหมือนเป็น Favorite ของเราสังเกตจากแถบโปรเจกต์จะเห็นว่า Material ที่เราเลือกอยู่ในโปรเจกต์แล้วและเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดปิดหน้าต่างนี้ได้เลยสังเกตจะเห็นชนิด Material ที่เราเลือกขึ้นมาตรงนี้ขั้นตอนถัดไปจะเป็นการตั้งค่า Process Conditionโดยคลิกที่ Process ด้านบนและเลือก Process Wizard จะมีหน้าต่างขึ้นมาโดยหน้าแรกจะเป็น Process Setting สำหรับ Setting Method จะมีด้วยกัน2โหมดคือ CAE Mode และ Machine Mode จากนั้นเราสามารถตั้งชื่อไฟล์ของ Process นั้นได้หรือจะปรับเปลี่ยนค่า Maximum Injection Pressure Packing Pressure ได้โดยดับเบิลคลิกและแก้ไขได้เลยแถบถัดไปเป็น Filling Packing Setting โดยตัวเลขที่แสดงอยู่จะเป็นค่า Default Condition ที่ซอฟต์แวร์ทำการตั้งค่ามาให้เราซึ่งสามารถตั้งค่า Filling Time, VP Switch, Packing Time, Melt Temperature และ Mold Temperature และเรายังสามารถปรับค่าโปรไฟล์ต่างๆและโดยโปรไฟล์แรกจะเป็น Flow Rate Profile ซึ่งเราสามารถตั้งค่า Flow Rate ให้เป็นแบบคงที่หรือหลาย Section ได้และสามารถปรับโปรไฟล์ของ Injection Pressure Profile และ Packing Pressure Profile ได้อีกด้วยแถบถัดไปจะเป็น Cooling Setting เราสามารถตั้งค่า Cooling ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิอากาศภายนอกเวลาในการระบายความร้อนและเวลาในการเปิดแม่พิมพ์สามารถดับเบิลคลิกเพื่อแก้ไขค่าได้เลยหลังจากที่ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วคลิก Summary หน้าสุดท้ายจะเป็นการสรุปสิ่งที่เราตั้งค่าไว้ถ้าตรวจสอบแล้วถูกต้องคลิก Save
และคลิก Yes และ OK จากนั้นสามารถปิดหน้าต่างได้เลย สังเกตที่ Project Tree จะปรากฏข้อมูล Material Project ที่เราทำการตั้งค่าไว้ จากนั้นมาที่ Analysis เพื่อทำการเลือก Analysis Sequence ได้ว่าเราต้องการรันเพื่อดูผลของอะไรบ้าง จะมี Filling, Packing, Cooling และ Warpage หรือจะเป็นแบบ Full Analysis ก็ได้เช่นเดียวกัน จากนั้นจะปรากฏ Analysis Sequence ที่เราเลือกขึ้นมาตรงบริเวณ Project Tree จากนั้นไปที่ Computation ในส่วนนี้จะเป็นการตั้งค่าเพื่อดูผลเพิ่มเติม ซึ่งสามารถตั้งค่าได้ทั้ง Flow, Pack, Cool และ Warp โดยคลิก Edit ที่บริเวณ Filling และปรับแต่งเวลาที่ต้องการดูผลได้ ขั้นตอนสุดท้ายคือการ Run จะไปที่ Computing Manager แล้วกด Run คลิก OK จะมีหน้าต่าง Model 3D Computing Manager ในแถบ Monitoring จะแสดงโปรเจกต์ที่กำลังรันอยู่ สามารถกดบวกข้างหน้าจะเห็น Status % เวลาทำการรัน เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้เท่ากับว่าเราเสร็จสิ้นการตั้งค่าต่างๆเทียบกับในโปรเจกต์แล้ว ซึ่งจะเห็นว่าใน Studio Interface เป็นการรวมขั้นตอนการทำงานของดีไซเนอร์และโปรเจกต์เข้าด้วยกันทำให้เราสามารถลดขั้นตอนในการทำงานโดยไม่ต้องเปลี่ยนตัว Interface ไปมาสำหรับการใช้งานเบื้องต้นของ Studio Interface ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปต่อๆไปจะเป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานของซอฟต์แวร์ Model 3D ครับ We are Moldex 3D 2020, Beyond Simulation.